เลิศบ่ I'm to make seafood boy นี่เขาพูดติดคู่มือของคู่มือคู่ใจนี่เตรียมของไว้แล้วนี่ this is for I cooking for for seafood boy have many things see have a lot I tell you later you look นะจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้องสิเฮ็ดปาร์ตี้กินบัดที่นี่มาซอยข่อยตัดเด้อพี่น้องมาเจ๊วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่ Hello everyone how are you for me I'm okay every day every minute come cooking with me I gonna cooking seafood boy for you guys party New Year Happy New Year everyone come help me I gonna show you guys what I gonna do คอนข้าวโพดมาแกะเปียกเลยแบบแกะเปียกก่อนนะคะสำมันแต่อันนี้ล้างแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะล้างแล้วเรียบร้อยแกะเปียกเลยเลือดวะเอาเปียกไปขิมก่อนมีวันเซกมาแล้วนะจ๊ะมาพร้อมไอ้ตัวนี้เอานี่มันออกดีๆก่อนตัดไปเนาะมีดก่อยสิไม่เห็นคู่กันเพราะเรามันคู่กันตัดมือจะขอเลยคีนอัพก่อนมันมีคีนอัพ everything ก่อนมาแล้วหอมอันนี้ไหมหอมเคียงที่ข่อยเตรียมไว้นี่ไหมเห็นมั้ยเคียงที่ข่อยเตรียมไว้นี่ว่าเป็นเพ่นผ้าขาวโดดเลิศบ่เลิศสมันแต่เลย really smell the thing ไอ้เนี่ย the cooking thing อ่ะ really smell make never sin smell make never sin นี่ตัดข้าวโพดเป็น3 ท่อน1 ท่อน3 ท่อนจับหมดนี่เนาะคอนใส่ซึ้งใจซึ้งมันเห็นกับคอยเบิ้งเทียรุ่นเนาะจ้ะเนาะมันเห็นกับเบิ้งเทียรุ่นเนาะนี่ใส่เลยใส่ซึ้งเลยนะคะใส่ซึ้งเลยใส่ซึ้งเลยค่ะเนี่ยตัดก่อนสิเอานี่ตัดหรือว่าเอาเนี่ยตัดเดี๋ยวแป๊บนึงขอชิม1 มินิมาแล้วนะจ๊ะเฮ็ดอย่างตรงล่างแบบสะอาดเป็นสันติกนิสัยI do everything I have to clean because I am like that what gonna do this one what I gonna do with this one cut in here first ปิดใจออกมานี่ cut ปาดเบี้ยวคือเก่าเลยตัดอะไรตัดเลยมาจ้ะเนาะตัดเลยนี่ไม่จ้ะมันขามันso big ขางนั้นนะคะ
นี่เป็นแนวตัดไก่ของเราโอ้นี่ฮาร์ดทูฮาร์ดเด็ดเฮียไม่ยากเลยพี่น้องง่ายทำอะไรทำกล้วย not hard easy simpleมันยังไงครับพวกเจ้าเห็นพวกเจ้าเบิ่งทำการันตีใช้อันบิ๊กใช้อันนอนนี่สิ cooking for you guys cooking ว่านี่เลยมีอีกอยู่ที่คุณกุ้งถังนะคะกุ้งถังโอ้ใจเด็ดปะเมกเนวสินะput in here put in hereเอาใหญ่ลงก่อนเอาหน่อยขึ้นทึ่งใช่ไหมฉันอันเอาอันหน่อยลงหรืออันหน่อยสิซุกก้อนอันใหญ่บ่เอาอันหน่อยขึ้นทึ่งเอาอันหน่อยขึ้นทึ่งอันใหญ่ลงเป็นน้ำเสร็จขี้นออกจากชามให้หน่อยเลยสุกเลยเล่นมาได้เสม็นจันนะได้เสม็นจันมันก็จะเอากุ้งนี่ออกก่อนเดี๋ยวนี่ออกก่อนนะคะนี่ show you guys I put prawn on top put prawn on top the corn กุ้งก่อยนะครับกุ้งมันสุกง่ายเลยสิบอกให้กุ้งค่ะนี่เลยนะคะจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยเลื่อนว่าทำแรงต้องทำแบบเลื่อนไปนี่มากแบนแคลบปูยักษ์โอ้ทำไมตัวใหญ่แต่อีพออีเมย์โอ้ปูยักษ์ให้จะมีระบาดทีละมันออกแกงกระดองมันจะบาดทีนี้โบปูไข่บนนี่ตัวผู้หรือตัวเมียเห็นไหมเนี่ยอันนี้มัน
เห็นชัดก็เกิดเลยก็เกิดอย่างนี้เป็นไหมจะออกเนี่ยเดี๋ยวต้องมีวิธีหรอแม่ที่ว่าเอาอันที่ว่าเอาอันนี้มันง่ายกว่าสิเอาอันนี้มันลงทั้งนี้ก็สิบ่เอากรอบมันบ่เอากาบมันไหมก็สิเอาแต่มันไม่ใช่บ่เอากระดองมันนึกตัวสินึกออกกระดองมันน่ะไม่เอากระดองปูไม่เอาว่าโอ้ยเลือกจะมันใจนะว้าวกระดองมันเสร็จแล้วหน้าตาก่อนโอ้ยหน้าตากระบี่กับบ่ใส่เนาะพูดนะอยากให้พวกแกเห็นชัดๆต้องคิดค่ายพวกแกเห็นชัดๆนะแต่นะแอบตัดก่อนนะคะ big one big very big giantแป๊บนึงไปล้างแป๊บนึงไปล้างก่อนนะแป๊บนึงไอ้โกคีน1 minute 1 second โกคีน inside 1 second coming เลิกบอกมันเห็นอะไรโอ้ตัดตัวบัตรทีจังไหนกันตัดตัวบัตรนี้พี่น้องเลิกบอกเดี๋ยวสิตัดก็สิเพื่อนมันมองเห็นมันบอกมันอันไงค่ะว่ามันน่องงัวหลดโอ้พลังมันปูไหมคนน่ะว่ามันน่องงัวจะพอจะแม่ตัดได้บัตรทีเยี่ยวไม่เท่าน่ะเสร็จน้องแค่ลูกแล้วอาบน้ำจะน้องแค่เบ้าไปหน่อยเสร็จพวกเจ้าเบิ้งขักเบิ้งไก่ๆน้องจัดเนาะมันเห็นบ่มันปูขักดีนะโอ้เลือดสันแต่เลยมันกระกามใหญ่เนาะตัวใหญ่นี่โอ้คนหลังเงืดใหญ่ขักใหญ่นี่มาแล้ว มาดิเอาลงเลยป่ะนี่เอาลงเลยไม่ต้องตัดเพิ่งเอาลงเลยนะคะเอาลงจังไหนล่ะบัดนี้ลงจริงๆล่ะลงจริงๆการมันลงบ่เลิศบ่ไม่ง่ายสินะนี่บิ๊กใจมัน too big perfect see big news in giant and then this one oyster put oyster on top oh this one full I think I'm gonna put oyster in another bowl small bowl wait me 1 second I'm gonna put oyster in this one small pot here simple look simple done deal see done deal I'm gonna steam now and this one mussel or oyster I don't know I'm forget
No idea. Mussel or oyster? No idea. And then this one. Come on. Come follow me. I gonna steam now.